คนรู้กันแล้วใช่ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยว่าใครได้รับโจทย์อะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นหน้าผู้ชายหน้าผู้หญิงหรือว่าอาวุธก็ตามเด็กผู้หญิง คือพี่มั่นใจแน่ว่าแจกโจทย์นี้มาร้านพี่ไม่ตีกันก็ไม่นะเพราะว่าพวกเนี้ยชอบความท้าทายอยู่แล้วนะพวกคุณคิดว่ามันจะแค่นั้นเลยหรือเปล่าเหมือนเดิมพี่แต่มันก็แกล้งหรือว่าแบบคือตามภาษาเกมอ่ะมันต้องมีการแบบแกล้งนะมันจะมันอะไรอย่างเงี้ย5 4 3 2 1หมดเวลาครับวางอุปกรณ์ครับทุกคนทำใจแล้วก็แน่แหละคือเกมที่เราต้องเข้าใจมันผมมองว่าถ้าเกิดถูกคู่มันก็ถ้าทำคู่กันมันก็มันนะโหแม่ง power จัดเลยอะกะว่าให้เขาแบกเลย โย่ สวัสดีครับพี่บอสวัสดีครับสวัสดีครับนิวกิจกรรมในวันนี้ต้องเล่าให้ฟังนี้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยเรามีการแจกโจทย์ก่อนการแข่งขันจริงแต่เรามารวมกันมันกว่าในวันนี้เนี่ยเพื่อเป็นการแจกโจทย์สำหรับการแข่งขันในสัปดาห์ต่อไปมีอะไรบ้างนะครับโจทย์ในวันนี้โจทย์วันนี้จะเป็นหญิง3วัยแล้วก็ชาย3วัยนะครับอีก6อย่างจะเป็นอาวุธโบราณซึ่งแต่ละคนจะโดนไม่เหมือนกันส่วนที่เลือกโจทย์นี้มาเพราะว่าเป็นการต่อยอดจากบ็อกสเกลเขาที่แล้วมาคนแรกเลยครับคนแรกเจถ้วยโบราณครับถ้วยโบราณชายนมชายนมเคียวครับพี่เคียวลุงต้มหนามครับตะปูตอกแวมไพร์เด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเฮ้ยทำไมมันเหมือนมันเหลือเยอะอันนี้คืออะไรครับพี่จีเรื่องกับชายครับเรื่องกับชายหญิงสาวดาบโบราณครับผมดาบโบราณหญิงแก่ชอบตัวเดียวชายแก่อันนี้ของเพชรนะครับขวานนักรบเป็นของเพชรซึ่งวันนี้เพชรติดโควิดมาไม่ได้ดีแหละที่มาไม่มานะครับ ทุกคนที่ได้โจทย์กันไปแล้วก็ไปออกแบบตามสไตล์ของตัวเองในความคิดของตัวเองหรือว่าอยากจะได้ลายประมาณไหนอีก1สัปดาห์เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ก็ไปทำการบ้านวาดรูปกันได้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันสวัสดีครับชาวบราเตอร์ขอต้อนรับเข้าสู่ EP 3 ของ Tattoo Warrior Thailand ร่วมกันมันกว่าคือเรามาพูดกันถึงคราวที่แล้วเนาะสำหรับ EP 2 เราต้องยอมรับว่าโหดจริงๆนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยต้องแข่งขันกันสลับโจทย์กันรวมถึงผู้ที่ตกรอบไปแล้วก็ต้องแข่งกันอีกเพื่อกลับเข้ามาใหม่ในวันนี้และ EP ที่แล้วเนี่ยเราก็ตกรอบกันไปทั้งหมด3คนนะครับมีทั้ง Old Gen แล้วก็มี New Gen ด้วยผู้ที่ชนะ2 EP ก็คือคุณนั่นเองนะครับชนะมา2 EP เต็มแล้วนะพร้อมมากๆพี่พร้อมสุดโจทย์วันนี้เป็นหน้าชาย3วัยหญิง3วัยนะครับซึ่งบ็อกสเกลมีความแตกต่างกันความแตกต่างก็คือความเรียบของวัตถุบนผิวหน้าของแต่ละวัยของเขาทั้งผู้หญิงและทั้งผู้ชายด้วยมีความอ่อนโยนผู้ชายมีความแข็งแรงแบบไหนที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คืออาวุธอีก6ชิ้นนะครับและกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะครับโดยรวมแล้วสิ่งที่เราต้องการก็คือค้นหา Master of Backwardทุกคนรู้กันแล้วใช่ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยว่าใครได้รับโจทย์อะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นหน้าผู้ชายหน้าผู้หญิงหรือว่าอาวุธก็ตามพวกคุณคิดว่ามันจะแค่นั้นเลยหรือเปล่าเหมือนเดิมพี่แต่มันก็แกล้งหรือว่าแบบคือตามภาษาเกมอ่ะมันต้องมีการแบบแกล้งมันถึงจะมันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะฮะ
โจทย์ของคุณในวันนี้นะครับผมอย่างเช่นเคยนะครับ ผู้ที่ชนะใน EP ที่ผ่านมาเนี่ยบุคคลคนนี้เนี่ยก็จะมีสิทธิ์อะไรบางอย่างที่พิเศษกว่าคนอื่นฉะนั้นแปลว่าอะไรฮะแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้สิทธิ์อย่างเขาเนี่ยพวกคุณก็ต้องทำเต็มที่นะ คอมเมนต์ไปเถอะไอ้เหี้ยไม่ได้มีผลเหี้ยอะไรกับชีวิตกูหรอกไอ้เหี้ย เด็กมันแวบเหรอพี่ อ่ะมาครับมา2 EP แล้วนี่เราอะ EP นี้ไหวไหม ไหวครับพี่ สบายนะ มุมหนึงก็ถ้าเป็นผมอีกคนคงจะตอบว่าแบบมึงเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ยมึงรู้จักกูเหรอเนี่ยอยู่ๆมาด่าอะไรเงี้ยแล้วก็มีผมอีกคนนึงตอบว่าดีแล้วถ้าคนเสียๆอย่างมึงชอบงานกูคงเสียใจแย่อะไรเงี้ย หน้า 6 หน้า อาวุธทั้งหมด 6 ชิ้น 6 ชนิด วันนี้เราจะสักคอลแลบกันในคนเดียว ก็ทำใจแล้วก็แน่แหละคือเกมที่เราต้องเข้าใจมัน ไม่ครับ ครับ ขนลุกเลยฮะ คุณมีสิทธิ์เลือกอย่างแรกเลยนะ คุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณอยากจะสักอาวุธกับใคร แล้วคุณก็มีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะให้หน้าใครสักอาวุธกับใคร ก็คือพี่มั่นใจแน่ว่าแจกโจทย์นี้มาร้านพี่ไม่ตีกัน ก็ไม่นะ เพราะว่าพวกเนี้ยชอบความท้าทายอยู่แล้วนะ ไม่ครับ คุณมีสิทธิ์เลือกเป็นคนแรก คุณจะเลือกใครครับ เลือกพี่ท็อปครับพี่ พี่เบียร์กับพี่อาร์มครับ เฮ้ย นี่มันคู่เกย์ว่ะ คู่สุดท้ายครับไมค์ครับ พี่พีคกับพี่ปอนครับ เจออาร์มคือแบบองค์ประกอบมันเล็ก แล้วกลายเป็นแบบว่ามันก็จะบีบเวลาให้เราทำงานได้เร็วขึ้นด้วย เวอร์ไปเบียร์ถ้าไม่มีผมคุณก็ตกรอบอ่ะผมบอกเลย คนเรามันต้องมั่นใจตัวเองแล้วว่าพี่ว่าแบบผมก็ว่าผมจะชนะอะไรอย่างเงี้ย มีความมั่นใจแค่ไหน ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 50-70 ละกันพี่ ทั้งหมดนี้นิวคิดว่าการจับคู่ในวันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างฮะ ก็โอเคจริงๆอ่ะมันลงได้หมดนะครับ แต่ว่าอยู่ที่เราจัดวาง แล้วก็การเชื่อมประสานให้มันรู้สึกไปทางเดียวกัน ผมขอเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ งานในครั้งนี้อย่างที่เราบอกกันไป ผู้ที่ได้ใบหน้ากับผู้ที่ได้อาวุธจะจับคู่กันคอลแลบกันในงานชิ้นเดียว แล้วพวกคุณจะต้องร่วมกันคิด ร่วมกันสับทำด้วยกันในเวลาแค่ 3 ชั่วโมงครับ ถ้าทัทูเรอร์ไทยแลนด์พร้อมแล้ว ลุย มุมมองสำหรับพีคเหรอคือการคอลแลบกันอะเท่าที่เห็นจากช่างต่างประเทศหรือในงานศิลปะอื่นๆก็ตามอะพีคอยากให้ความสำคัญที่ต่างคนควรที่จะได้ทำสไตล์ของตัวเองอะค่ะคือมองแล้วให้รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นสองคนประกอบกัน ให้รู้ว่าแบบส่วนหนึ่งมาจากคนหนึ่งส่วนหนึ่งมาจากคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเนี้ยมึงต้องลดดีเทลหน่อยนะ แต่ว่ากูว่ามึงจะรู้วิธีของมึงอะเพราะว่าถ้าในไซส์เล็กขนาดเนี้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหมือนแบบเส้นเล็กติดกันไปหน่อย เคลียร์ให้โล่งที่สุด ก็โอเคนะครับ เพราะว่าน้องก็ทำงานอยู่ในร้านอยู่แล้ว ผมว่าเขารู้จริตร้านอยู่แล้ว เรื่องนี้อาจจะแบบไว้ใจอยู่พอสมควรครับ นิวครับชาเลนจ์ในครั้งนี้ที่เราแข่งกันเนี่ยเหตุผลที่เราทำในครั้งนี้และความยากง่ายของมันเนี่ยคืออะไร ด้วยรูปร้านเราอะเราชินกับการที่เอา2อย่างนี้มารวมกันอยู่แล้วในปกติ แต่ว่าความยากของมันผมว่าน่าจะเป็นการจัดการเวลา การจัดว่าใครจะต้องเข้าตอนไหนแบ่งเวลากันยังไงอะไรอย่างนั้นมากกว่า อย่างที่นิวบอกอย่างเมื่อกี้เลยนะครับว่าเฮ้ยมึงทำตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกูทำตรงนี้หรือว่ามึงจะทำเอาท์ไลน์ก่อนเอาท์ไลน์ทั้งคู่ แล้วค่อยมาลงเงากัน ใช่ อันี้ ครับ เนี่ยคือไฮไลท์ของการแข่งขันในครั้งนี้เลย ครั นะ บ
ของเรารวมกันมันกว่ากันแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ละทีมได้หุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราไม่รู้นะว่าวิธีการวางแผนของเขาเนี่ยเขาจะวางแผนกันยังไง แต่ทั้งคู่จะต้องสักร่วมกันนะครับ และเสร็จงานชิ้นนี้ภายใน 3 ชั่วโมง ถ้าพร้อมแล้วรวมกันมันกว่าลุยดีใจพี่เพราะพี่เขาเก่าอยู่แล้วอ่ะพี่เขาแบบเก่าเรื่องงานเรื่องคอมโพสอะไรอยู่แล้ว พี่ก็โอเคที่ร่วมทีมกับปอนนะพี่รู้สึกว่าเหมือนแบบทำงานกับปอนน่าจะไม่ต้องห่วงเรื่องคอนทราสต์เลยอะ ที่เจได้โจทย์ไปอะครับพี่ คือเจก็ได้เป็นถ้วยโบราณนะพี่อาร์ตโนโวเลยในซองอะไรเงี้ยพี่มันจะเป็นถ้วยโบราณของพี่แจ๊กอะมันเป็นหัวคนหัวปีศาจอะไรเงี้ยพอดีอะพี่แล้วคือความบังเอิญด้วยบางทีที่ว่ามันพอเจกับพี่แจ๊กได้คู่กันปุ๊บมันก็เอาหัวมาวางบนนี้เลยอะไรเงี้ยพี่ โจทย์ที่ผมได้มาคือมันเป็นอาวุธที่แบบว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากอะมันเป็นแค่แท่งๆอ่ะคือมันเข้ากับแบบว่าอะไรก็ได้อะครับ มันน่าจะแบบทิ่มแทงเข้าได้ง่ายสุดอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าลายเส้นแกกับลายเส้นผมน่าจะเข้ากันได้ดี แล้วก็ผมว่าชนะชัวร์เพราะว่ารวมกันอะไรเงี้ยพี่ ตอนแรกก็กังวลนิดนึงอ่ะครับแต่ก็พอได้ทำแล้วแม่งก็แบบแม่งโอเคอยู่อะไรเงี้ยน้องแม่งคล้ายๆเราครับ เจอตามข้อนี้ไปก็คือเหมือนที่เราล่างไว้มันเรียบไปอะไรแบบนั้น ทำได้หมดเลย มานี่คู่นี้อิดกับ F นะคือตอนนี้อิดได้เริ่มยังหรือว่าตอนนี้ F เป็นคนที่ลงเอาไลน์ทั้งหมดก่อน ตอนนี้ผมทำส่วนของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่ ส่วนของอิฐคือ หลักๆ จะมีเป็นกระบองหนามกับลูกตุ้มหนามนะครับตามแผนที่ผมคิดไว้ผมจะมีเท็กเจอร์เพิ่มเอาหน้างานนะครับพี่ พี่เอฟก็เลยให้ผมทำเป็นองค์ประกอบรองให้เสร็จก่อนซึ่งตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีการวิปการเฉดเนี่ยใครจะเริ่มงานตรงไหนก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอฟน่าจะต่อเลยครับเพราะว่าของพี่เอฟจะเป็นเมนหลักอะครับพี่ตอนนี้พี่เอฟเหมือนพอเก็บเส้นจริงปุ๊บก็จะเริ่มทำคอนทราสต์หลักๆ ที่แบ่งระหว่างวัตถุก่อนนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราจะมาคำนวณกันอีกทีว่าส่วนที่เหลือจะเข้มหรือเบาแค่ไหนนะครับพี่ผมก็จะมีธีมอย่างเงี้ยไว้ให้พี่เอฟอยู่แล้วว่าผมจะทำเป็นแบบเหมือนลูกตุ้มหนามที่มันธีมเป็นแบบพืชหน่อยครับพี่ที่จะเป็นหนามที่จะไม่ใช่พืชเป็นเหล็กแล้วพอมาของพี่เอฟที่เขามาแบบนี้เป็นหน้าคนที่เป็นเซอร์เรียลพี่ผมว่ามันเข้ากันได้อยู่ครับทีนี้เรื่องการวางแผนคือเหมือนแค่ตัดด้ามกับตัดลูกตุ้มมาวางให้องค์ประกอบพอดีปุ๊บที่เหลือคือฟรีแฮนด์หมดเลยก็จบเลยครับ เปิดประสบการณ์อ่ะพี่เพราะว่าทำมาเป็นบัญชีตั้งศักดิ์มาก็ยังไม่เคยคอลแลบกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยคอลแลบใหม่เลยซิงเลยพี่ในเกมก็คือครั้งแรกที่คอลแลบกับอิดใช่เขาอิดเปิดซิงเลยครับ เฮ้ยพี่ มาที่คู่นี้ผมรับรองเลยเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเพชรนี่คือแชมป์สักเร็ว2 EP ที่ผ่านมาเนี่ยคือคนที่เสร็จคนแรกแล้วก็เร็วที่สุดด้วยเป็นไงกับการคอลแลบในครั้งนี้ ก็ถูกคู่ครับน้องเขาก็ทำงานเร็วเหมือนกัน โอเคบูเองก็เป็นคนที่สักเร็ว ใช่ครับเส้นสไตล์อะไรคล้ายๆกันพวกแท็กเจอร์พวกเงาคอนทราสต์อะไรจะเป็นของเขาหมดเลยโอเค ครับ ในเรื่องของไทมิ่ง3 ชั่วโมงนี่สบายๆเลยป่ะ ก็ยังควบคุมได้อยู่ยังคอนโทรลได้อยู่ครับ เราคิดว่าการที่ถ้าเราทำคนเดียวกับมีเขามาช่วยเนี่ยถ้าให้เลือกได้เรื่องของความเร็วแล้วคุณคิดว่าอันไหนดีกว่ากันจะเร็วกว่ากัน ก็ผมมองว่าถ้าเกิดถูกคู่มันก็ถ้าทำคู่กันมันก็มันนะน้องแม่งโคตรไวอ่ะไวกว่ามึงอีกเหรอก็คือถ้าทำด้วยกันอ่ะพี่แม่งเหมือนแม่งส่งกันอ่ะเราก็ไวน้องแม่งก็ไวใช่ครับเป็นคนที่แบบว่าเสร็จก่อนตลอดเสร็จงานมาพูดถึงเรื่องของการดีไซน์บ้างคือคุณดีไซน์อาวุธมาถูกต้องไหมแล้วก็อาวุธอันนี้แหละที่ตอนแรกที่เรากะจะทำนะครับตัวบูเองเนี่ยเขาก็ดีไซน์หน้าผู้หญิงคนนี้มาเรามีการเอามารวมกันเอามาคอลแลบกันแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรมั่งตอนแรกกังวลเพราะว่ามันเหมือนตัวขวานนะครับหน้าขวานมันใหญ่แล้วทีเนี้ยเหมือนถ้าผมจะวางเป็นเหมือนเอาแบบใช้เป็นมือถืออะไรเงี้ยครับมือถือขวานทีเนี้ยมันจะบังหน้าหมดเลยทีนี้ปรึกษากับน้องคือถ้างั้นเดี๋ยวเราฟลิปให้ตัวขวานอยู่ข้างล่างเหมือนตัดคอครับประมาณนั้นแล้วก็เสริมตอนแรกยังไม่มีตรงเนี้ยครับที่เป็นกระดูกเสียบ
เหมือนพวกชนเผ่า อ๋อตรงนี้เป็นกระดูกเสียบจมูก ใช่ให้มันเชื่อมโยงกับตัวขวานนะครับ ครับ ที่มันจะเหมือนพวกชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคและไอ้เรื่องไอ้สมองที่เป็นกระโหลกแตกอยู่นั่นคือเตรียมมาอยู่แล้วหรือว่าเราเพิ่งเอามา อันนี้ของน้องเขา ใส่ล เตรียมไว้อยู่แล้วครับ อ๋อเตรียมมาอยู่แล้วด้วย ใช่ครับ โหแล้วแม่งพอดีเลย ใช่ นะโอ้สุดยอดว่ะแต่นี่เป็นครั้งแรกครับที่ได้คอลแลบกันเนี่ย ใช่ครับพี่ แต่ว่าทำงานร่วมกับเจบ่อยครับพี่ ทำงานร่วมกันหมายความว่าสักร่วมกันอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับเพราะว่าลูกค้า อ๋อ คนเดียวนะครับมีวางแผนกันด้วยกันบ่อย อ๋อโอ้โหรู้อย่างนี้แม่งตั้งโจทย์ให้ยากอย่างนี้ดีกว่าแต่เวลาวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เอนจอยกันนะได้มีความสุขกับการที่โจทย์ในวันนี้เนี่ยมีโอกาสได้คอลแลบกันได้ทำงานร่วมกันอย่างนี้ ดีใจที่ทุกคนเนี่ยมีความสุขไปร่วมกันมันกว่าเว้ยคู่นี้นี่เมื่อกี้เพิ่งแท็กทีมกันเลยนะพิกเพิ่งออกมาแล้วตอนนี้ปอนเข้าไปสัก ค่ะ การวางแผนของเราเป็นไงครับพิก ก็วางแผนไว้ว่าคือเติมเส้นส่วนมากก่อน เพราะว่าเหมือนงานมันเปอร์เซ็นต์ที่เป็นงานเดิมพีคมันเยอะก็เลยคิดว่าพี่ทำน่าจะเข้ามือกว่า โอเค แล้วก็พอน่าจะดูแลพวกตัวอาวุธอะค่ะแล้วก็พวกเท็กเจอร์ส่วนที่ไม่ใช่หน้าพวกแบบไม้หรืออะไรเงี้ย งานชิ้นนี้เนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเวลาโอเคมากไหม ก็ดีที่มี2 คนค่ะ ดีจริงไหม ก็คนเดียวมันเหนื่อยอะ นี่สรุปก็คือการแข่งขันในวันนี้เนี่ยรวมกันมันกว่ามารวมเป็น2 คนเนี่ยคุณว่าคุณชอบ รอ มา บ ก ห ก น้า ว่า ขอสัก5 คนค่ะ รอบหน้าขอสัก5 คนแล้ว เออ อะไรก็ได้อะขอทำ2 คนก็พอ คู่นี้ผมบอกก็เลยนะ คือตลอด2 EP ที่ผ่านมาเนี่ยท็อปฟอร์มกันทั้งคู่ คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าไม้ไม่ชนะเนี่ยท็อปก็ต้องชนะ แต่ตอนนี้2 คนเนี่ยมาเจอกันอาจจะเป็นแผนของไม้ด้วยนะเพราะไม้ก็รู้อยู่แล้วว่าท็อปเป็นคนทำงานเร็ว เป็นคนที่ทำงานละเอียด เป็นไงบ้างวะท็อป มันเลยครับพี่ มันมากเลยนะ มันเลยครับพี่ ตอนนี้วิธีการแยกการทำงานของเราอะเราทำยังไงวะเพราะตอนนี้เราแม่งลุมกันแบบอยู่ในขุนคนเดียวกันเลยอะมันมีชนกันบ้างไหมว่าแบบเรื่องของการวางมือนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย อ๋อ ตอนนี้ไม่มีครับพี่ ตอนแรกก็คือให้ไมค์ขึ้นโครง เออ ทั้งภาพไปก่อนครับพี่ โอเค แล้วเหลือสเปซตรงนี้ให้ผมก็คัดเงาก็เก็บเส้นไปครับพี่ อ๋อโอเคก็คือเหมือนกับแบบทำงานชิ้นเดียวกันเลยเราไม่แบ่งกันเลยว่า อาวุธคนนี้ทำนะห ใช่ น้า ค คน รับ นี้ พี่ ท ใช่ครับ เพราะเหมือนอยากให้งานชิ้นนี้มีทั้งคู่อยู่ในงาน ำโอเค รับ พี่ถามนิดนึงแล้วทำไมเราถึงเลือกว่าให้มายอะเป็นคนที่เดินเส้นเอาไลน์แล้วก็เราก็เป็นคนที่แจมเชดดิ้งด้วยกันอะ คือผมว่าไมค์ทำเส้นได้ใกล้เหมือนอารมณ์งานเหมือนคล้ายๆกับผมครับพี่ ใช่ แล้วส่วนพวกดีเทลอะไรพวกนี้ไมค์มันก็ทำได้ดีอยู่แล้วครับพี่ ใช่ ผมก็แค่ตบเงาขึ้นไปบางจุดอะไรแค่นั้นครับพี่ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะว่ามายจะชนะอีกหรือเปล่า มั่นใจว่าไหม มั่นใจครับพี่ แน่นอนเลยนะ ยิ่งอยู่กับพี่ท็อปยิ่งมั่นใจ โอเค เวลาเราต้องมารวมกันแล้วเนี่ย ครับพี่ เรามีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างอะ คือผมได้โจทย์เป็นอาวุธโบราณไปใช่ไหมครับพี่ แล้วมายได้เป็นผู้หญิง ครับ ใช่ ผมก็เลยทำเป็นอาวุธโบราณเสียบเข้าไปในตัวผู้หญิงครับพี่ ให้เหมือนเป็นงานชิ้นเดียวกันไปในตัวครับผม ใช่ โอเคคุณคิดว่าโปรเจกต์นี้ความยากของมันอยู่ตรงไหน ความยากของมันผมเอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ความยากสุดมันอยู่ที่เราจะดึงงานนั้นออกมาเด่นได้ยังไง ออกมาเป็นตัวเราทั้งคู่ได้ยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ เฮ้ย คนอื่นก็ไปไกลนะครับ อย่างเรานี่ยังค่อยๆตอนนี้ที่ผมดูเนี่ยของเราเนี่ยงานน่าจะช้าสุดนะครับ ผม แล้วมันจะทันเหรอวะเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่นานเนี่ย สบายครับพี่ สบายเลยเหรอวะ ใช่ อ้าวการวางแผนการทำงานของเราเป็นไงครับ ก็คือให้เบียร์ทำแบบว่าโซนหน้าไปก่อนอะไรแล้วผมก็มาเก็บแบบทีหลัง เพราะว่าองค์ประกอบหลักมันก็คือเป็นช่วงหน้าอยู่แล้วครับพี่ พวกแบบว่าองค์ประกอบรองพวกเส้นผม หรือว่าตะปูอะไรเงี้ยมันไม่ได้ยากมากครับพี่ แต่ถ้าสุดเบียร์ก็คือลุยทางด้านหน้าไปเลย ใช่ เราก็รออย่างเดียว แล้วอย่างนี้ ใช่ เป็นไงวะ ต้องรอให้เขาเสร็จหน้าก่อนแล้วเราเข้าไปทำหรือว่าเขาเบรกปุ๊บเราก็จะเข้าไปลุยทำเส้นผมกับตะปู ก็เบรกแล้วก็แบ่งเวลากันไปทำครับพี่ นี่ดูงานซะก่อนสวยมากเจ๋งมาก ช่างสักออกมาได้สวย 100% อย่างนี้ คุณต้องดูแลรอยสักของคุณหลังการสักให้ได้ 100% รอยสักที่ดีต้องมาคู่กับ aftercare kit ที่ดี Ink Brothers สำหรับผู้ที่รักรอยสักตัวจริง การที่เราฝีมือดีเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยมารวมกันมันก็ไม่แน่นะ มันอาจจะล้นเกินไปก็ได้ ผู้ไหนน่าเป็นห่วงสุดสำหรับท็อป เป็นห่วงเหรอ น่าจะเป็นกู้เบียร์ปะน่าจะไม่รอดอะไรเงี้ย
พี่อาร์มพี่เบียร์ ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่อาร์มกับเบียร์ครับที่เป็นห่วง ตามหลักแล้วอ่ะมันควรจะทำให้มันดูกลางกว่านี้ มันยังตีกันมั่วไปหมดอะไรเงี้ย เราแข่งกันเรื่องการสร้างสรรค์ การแบบคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมา การเป็นตัวของตัวเองมีสไตล์เป็นของตัวเอง เราก็เคารพการตัดสินของกรรมการนะพี่ แต่ในบางมุมก็มีคนที่มีช่องโหว่ มันเป็นเกมอะพี่